สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้วิชาภาษาไทยนะคะพบกับคุณครูนิดเหมือนเดิมช่วงเทศกาลที่หยุดปีใหม่นักเรียนเป็นอย่างไรกันบ้างคงจะมีความสุขกับการเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่นะคะในขณะที่เด็กๆอยู่บ้านขอให้รักษาสุขภาพนะคะเพื่อที่เราจะได้เปิดเรียนมาในวันที่โรงเรียนได้ประกาศแล้วก็กำหนดนะคะวันนี้วิชาภาษาไทยค่ะเราจะมาทบทวนกันเรื่องประโยค จะมาทบทวนกันเรื่องประโยคนะคะซึ่งนักเรียนเคยเรียนไปแล้วสำหรับวันนี้คุณครูนิดจะทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะประโยคนั้นคืออะไรประโยคก็คือการนำคำมาเรียบเรียงให้มีใจความสมบูรณ์บอกให้รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนประโยคนะคะจะประกอบด้วยภาคประธานแล้วก็ภาคแสดงซึ่งแตกต่างจากคำว่าพยางค์นะคะพยางค์นั้นจะเป็นการเปล่งเสียงออกมาครั้งหนึ่งพยางค์จะมีความหมายหรือไม่มีก็ได้แต่ประโยคนั้นจะมีความหมายโดยที่มีการประกอบด้วยภาคประธานและภาคแสดงภาคประธานก็คือคำนามที่จะเป็นคำนามบุรุษที่1บุรุษที่2หรือบุรุษที่3นะคะก็ได้ภาคแสดงก็จะเป็นกริยาแล้วก็กรรมแต่มีบางประโยคนะคะที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับก็ได้นะคะเช่นน้องเดินไม่ต้องมีกรรมมารองรับจากคำว่าเดินก็สามารถเป็นประโยคที่สมบูรณ์ได้ค่ะประโยคนะคะจะมีภาคประธานแล้วก็ภาคแสดงทำไมมันถึงเต้นนะอ่ะเช่นนักเรียนอ่านหนังสือนะคะก็จะมีภาคประธานก็คือนักเรียนคำว่าอ่านก็คือกริยากรรมก็จะเป็นคำว่าหนังสือนะคะกริยากับกรรมนี้กริยากับกรรมนี้ก็คือภาคแสดงนะคะต่อไปมาดูประโยคนี้ค่ะคุณครูนิดกำหนดให้เนื้อเรื่องในกรอบสีดำนี้นะคะเรื่องเด็กเลี้ยงแกะนักเรียนมองเห็นอะไรในภาพบ้างมีเด็กชายคนนี้มีสุนัขจิ้งจอกแล้วก็มีแกะในภาพนี้นะคะเด็กๆสามารถจะแต่งประโยคได้ว่าอย่างไรนักเรียนสามารถจะแต่งประโยคได้ว่าอย่างไรค่ะก่อนอื่นเราจะต้องสำรวจที่ภาพก่อนนะคะภาพของมันก็คือขอบเขตอยู่ที่กรอบสีดำนี้ต้องสำรวจก่อนว่าในภาพนี้นักเรียนมองเห็นอะไรบ้างมีส่วนประกอบของภาพอะไรบ้างมีเด็กชายคนนี้นะคะเราอาจจะตั้งชื่อให้ว่าเป็นดำเป็นแดงหรือเป็นอะไรก็ตามนะคะแล้วก็จะมีแกะค่ะมีสุนัขจิ้งจอกท้องทุ่งนานะคะเด็กชายคนนี้เลี้ยงแกะอยู่แล้วก็มีสุนัขจิ้งจอกเราจะสามารถแต่งประโยคได้ว่าอย่างไรการแต่งประโยคนี้สามารถเรียบเรียงเป็นเนื้อเรื่องได้นะคะมาดูตัวอย่างของภาพนี้ค่ะเรื่องเด็กเลี้ยงแกะประโยคนี้เราจะแต่งได้ว่า1เด็กเลี้ยงแกะประธานก็คือเด็กคำกริยาก็คือคำว่าเลี้ยงกรรมก็คือคำว่าแกะนะคะมีทั้งภาคประธานภาคแสดงเป็นประโยคที่สมบูรณ์ต่อไปข้อ2ค่ะฝูงแกะกำลังกินหญ้าแกะหลายๆตัวนะคะเราเรียกว่าฝูงเราเรียกเป็นฝูงก็กำลังกินหญ้าอยู่ประธานก็คือฝูงแกะนะคะคำกริยาก็คือกำลังกินสิ่งที่เป็นกรรมมารองรับต่อจากคำว่ากินก็คือคำว่าหญ้านะคะสำหรับคำว่ากินนี้จะต้องมีกรรมมารองรับนะคะจากคำว่ากินถึงจะเป็นประโยคที่สมบูรณ์ต่อไปหมาป่าจะกินลูกแกะค่ะประธานก็คือคำว่าหมาป่าคำกริยาก็คือคำว่าจะกินก็คือกินนั่นแหละนะคะเป็นอาการแสดงกริยาต่างๆคือคำว่ากินกรรมก็คือคำว่าลูกแกะหมาป่าจะกินลูกแกะถือว่าเป็นประโยคที่สมบูรณ์ค่ะการบ้านของเราวันนี้นะคะคุณครูนิดจะให้เด็กๆแต่งประโยคจากภาพที่กำหนดให้ภาพ2ภาพด้วยกันนะคะแต่ให้เลือกเพียงภาพเดียวถ้าเด็กๆไม่ดูคลิปไม่ดูสไลด์นะคะจะไม่สามารถทำการบ้านได้มีการสั่งการบ้านครั้งหนึ่งซึ่งคุณครูนิดกำหนดภาพให้แต่นักเรียนไปเอาที่อื่นมาแสดงว่านักเรียนไม่ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะคลิปการสอนของคุณนิดไม่ยาวค่ะไม่เกิน8นาทีบางครั้งก็จะแค่5นาทีหรือ4นาทีนักเรียนดูให้จบนะคะและจะได้ทราบว่าการบ้านคืออะไรนักเรียนแต่งประโยคจากภาพที่กำหนดให้นะคะให้เลือกแค่1ภาพเท่านั้นแล้วแต่งประโยคมา5ประโยคให้ใส่สมุดหรือใส่กระดาษนะคะแล้วส่งทางไลน์ภาพที่กำหนดให้มีดังต่อไปนี้มีภาพนี้นะคะก็คือมีลูกแกะมีจระเข้มีสวนน้ำมีแม่น้ำลำคลองแล้วก็มีต้นไม้ค่ะ
เขียวขจีเต็มไปหมดนักเรียนจะแต่งประโยคจากภาพนี้ได้ว่าอย่างไร ให้แต่ง5ประโยคนะคะ ภาพต่อไปคือภาพนี้ค่ะ มีลูกหมูแล้วก็มีสุนัขนะคะ มีลูกหมูแล้วก็มีบ้านเด็กๆจะแต่งประโยคจากภาพนี้ได้อย่างไรนะคะ การบ้านของเราคือ2ภาพนี้ให้นักเรียนเลือกแต่งเพียงภาพเดียวและแต่งจำนวน5ประโยคชัดเจนนะคะให้เลือกเพียงภาพเดียวค่ะซึ่งมีภาพที่กำหนดให้2ภาพให้เลือกเพียงภาพเดียวแล้วแต่งประโยคมา5ประโยคใส่กระดาษหรือใส่สมุดนะคะเป็นประโยคที่สมบูรณ์ค่ะมีภาคประธานแล้วก็ภาคแสดงนะคะมีประธานแล้วก็กริยาคำกริยาบางคำไม่ต้องมีกรรมมารองรับก็สามารถสมบูรณ์ได้ก็อนุญาตนะคะแต่ถ้าการแต่งที่ง่ายที่สุดนักเรียนมีประธานมีกริยาแล้วก็กรรมนะคะจะเป็นการแต่งประโยคที่ง่ายสำหรับวิชาภาษาไทยวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอให้นักเรียนตั้งใจและรอที่จะเรียนในวิชาต่อไปสวัสดีค่ะ